การเก็บข้อมูลในการสะกดจิตบำบัด การสะกดจิตบำบัดหรือ Hypnotherapy โดยเนื้อแท้แล้วคือกระบวนการให้คำแนะนำเพียงแต่คำแนะนำนี้เรามุ่งหวังที่จะส่งตรงไปเก็บเอาไว้ยังส่วนที่เรียกว่าจิตใต้สำนึกมากกว่าการเข้าใจในระดับของจิตรู้สำนึกเมื่อผู้รับการบำบัดยอมรับต่อคำแนะนำเหล่านั้นผลลัพธ์ความเปลี่ยนแปลงบางอย่างในเชิงพฤติกรรมจึงเกิดขึ้นตามมาเนื้อหาสาระของเทคนิคการสะกดจิตบำบัดแท้จริงแล้วคือการวางเงื่อนไขไปสู่การยอมรับต่อคำแนะนำนั่นเองการยอมรับจึงเป็นหัวใจที่สำคัญอย่างยิ่งประการหนึ่งของกระบวนการสะกดจิตบำบัดรวมไปถึงเทคนิคการสะกดจิตแขนงอื่นๆอีกด้วยการยอมรับเข้ามาก่อนแล้วจึงนำสิ่งที่รับเข้ามานั้นไปใช้ทีหลังนี่คือหลักการสำคัญที่นักสะกดจิตบำบัดมักจะใช้ในการอธิบายถึงหลักการทำงานของการสะกดจิตบำบัดขอยกตัวอย่างเช่นนี้ว่าสมมุติว่าคุณกำลังมีปัญหาอย่างหนึ่งอยู่ภายในใจทำให้ได้รับความทุกข์เป็นอย่างยิ่งในกรณีนี้อาจจะมีใครสักคนหนึ่งให้คำแนะนำกับคุณว่าคุณจะต้องให้อภัยกับเหตุการณ์ที่เคยเกิดขึ้นมาถึงตรงนี้แล้วพูดกันตามตรงว่าคุณก็ไม่รู้หรอกว่าเมื่อถึงเวลาจริงๆแล้วคุณจะสามารถให้อภัยต่อเหตุการณ์นั้นได้หรือเปล่าแต่อย่างน้อยที่สุดคำแนะนำซึ่งคุณได้รับมานั้นคุณยินดีคุณเต็มใจคุณรู้สึกไว้วางใจและน้อมรับฟังต่อคำแนะนำเหล่านั้นด้วยความรู้สึกเชื่อมั่นว่ามันจะต้องเป็นหนทางในการแก้ไขความทุกข์ให้กับคุณได้นี่คือหลักการสำคัญที่เรียกว่าการรับเข้ามาก่อนคือต้องยอมรับเอาคำแนะนำนั้นเข้ามาเก็บเอาไว้เป็นวัตถุดิบภายในคลังข้อมูลของจิตใต้สำนึกเสียก่อนเหมือนไปซื้อเสบียงมาตุนเอาไว้ในตู้เย็นเมื่อถึงเวลาหิวซึ่งก็หมายถึงทุกข์ก็เพียงแต่เปิดตู้เย็นออกมาเราก็จะพบกับเสบียงกลางมากมายที่จะใช้จัดการกับความหิวที่เกิดขึ้นในทางเทคนิคปฏิบัติของกระบวนการการสะกดจิตบำบัดนักสะกดจิตจะเริ่มต้นงานของเขาโดยทำให้ผู้เข้ารับการบำบัดเข้าสู่สภาวะของการเข้าภวังค์เสียก่อนโดยอาศัยคำพูดโน้มน้าวให้ผู้เข้ารับกระบวนการเกิดความรู้สึกผ่อนคลายเช่นกำหนดลมหายใจเข้าออกนับตัวเลขถอยหลังหรือจินตนาการถึงเหตุการณ์ต่างๆจากนั้นจึงเริ่มให้คำแนะนำในส่วนที่เป็นการแก้ปัญหาในสภาวะของห้วงภวังค์นี้การทำงานของสมองโดยรวมจะลดระดับลงทำให้กลไกที่สมองใช้ในการไตร่ตรองวิเคราะห์รวมไปถึงการปฏิเสธต่อข้อมูลที่กำลังรับรู้จึงลดระดับการทำงานลงไปด้วยตรงนี้ขออธิบายขยายความว่าเมื่อสมองของเรารับรู้ว่าอะไรก็ตามมันจะต้องมีการกรองข้อมูลเสียก่อนว่าข้อมูลเหล่านั้นคืออะไรจริงเท็จเพียงใด
เราสมควรที่จะเห็นด้วยหรือยอมรับต่อข้อมูลเหล่านั้นหรือไม่ ซึ่งหน้าที่ในส่วนนี้จะเป็นของจิตรู้สำนึก ซึ่งก็คือความเป็นตัวตนในเชิงตรรกะ เหตุผล และความฉลาดของแต่ละคนนั่นเอง แต่ในสภาวะของห้วงภวังค์มันคล้ายกับว่าไส้กรองเหล่านี้มันกำลังถูกปิดระบบลงอยู่ชั่วขณะ หรืออย่างน้อยก็ทำให้อ่อนกำลังลงมาก อย่างไรก็ตาม ถึงแม้ว่ากลไกการกรองข้อมูลจะอ่อนกำลังลง แต่ในสภาวะนี้ สมองก็ยังคงที่จะต้องรับรู้ข้อมูลต่างๆต่อไปอยู่ดี เพราะระบบประสาทการรับรู้ยังไม่หยุดทำงานโดยสมบูรณ์ ดังนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นในขณะนั้นก็คือ สมองจะเก็บข้อมูลที่ไม่ได้ผ่านการกรองเหล่านั้น ซึ่งก็คือคำแนะนำของนักสะกดจิตเอาไปเก็บไว้ในส่วนที่เรียกว่าจิตใต้สำนึก ซึ่งเปรียบเสมือนโกดังเก็บวัตถุดิบของสมอง การเก็บเข้ามาก่อนแล้วจึงนำสิ่งที่เก็บเข้ามานี้ไปใช้ในภายหลัง เมื่อถึงโอกาสที่เหมาะสม นั่นคือหลักการที่สำคัญเป็นอย่างยิ่งของเทคนิคสะกดจิตบำบัด